อ๋อเบาเบาเอ้ยเบาเจ็บแล้วจำบ้างเถิดพี่เจ็บตัวเพื่อพิกุลหวังให้เขาใยดีแต่ก็หาไม่แม้แต่ชายตาแลด้วยซ้ำพี่มันไม่ผิดอีกคุณโง่ดอกข้ายอมให้เองด่าข้าว่าโง่ข้าขอแค่ได้ดูแลพิกุลข้าก็ยอมทั้งนั้นอีโง่ข้าก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมข้าถึงรักเองไม่ได้นั่นเอ้ยพี่สินอย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะจ๊ะฉันขอร้องพี่กุลอย่าคิดห้ามพี่จะทำดูได้แต่มองพี่กุลเช็ดน้ำตาซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้อย่างไรพี่กุลไม่เห็นพี่ห่วงก็ไม่กระไรแล้วพี่สินไม่เห็นใจฉันบ้างหรือว่าฉันหมองใจที่เป็นเหตุที่ทำให้พี่เจ็บเยี่ยงนี้ไม่ใช่เพียงแต่ฉันที่ห่วงเมื่อพี่เจ็บเอื้อยก็ห่วงพี่ไม่แพ้ฉันเหมือนกันห่วงตามประสาทนางเอื้อยนะหรือมีแต่จะทำให้เจ็บและช้ำยิ่งกว่าเดิมประคบไปด่าไปแต่เอื้อยก็ทนนิ่งดูดายไม่ได้ที่เห็นพี่สินเจ็บพี่สินไม่เห็นหัวใจเอื้อยดอกหรือพี่ซึ้งใจที่มันเป็นห่วงแต่อย่างไรมันเป็นได้แค่น้องเพียงเท่านั้นพี่กันไม่ให้คุณหลวงมากล้ำกลายกับพี่กุลใช่ว่าจะฉวยโอกาสมาแทนที่เพราะพี่ก็รู้ตัวว่าพี่ไม่อาจเทียมกับเขาได้พี่ขอแค่ได้ดูแลได้ปกป้องพี่กุลเถิดซึ้งใจหรือยังล่ะพี่สินเข้าใจหัวอกคนอย่างฉันหรือยังหัวอกของคนที่ทำไม่ได้แม้แต่จะห่วงใยอกไม่ไส้ขมถึงเพียงไหนก็ต้องทนเองจะสมน้ำหน้าข้าเองก็เอาเลยฉันเตือนสติพี่ไม่ได้หมายจะสมน้ำหน้าเองมันปากไม่ตรงกับใจพี่คุณเป็นอะไรไหมนางเอ้ยถ้าโดนพี่กุลขึ้นมาเองจะว่าอะไรฉันจะว่าอะไรล่ะเอ้ยฟังฉันก่อนยังต้องฟังอะไรอีกจำไว้นะถึงวันที่หล่อนออกเรือนกับพี่สินอย่าหวังจะเห็นเงาเอ้ยในวันแต่งงานของหล่อนเอ้ยมันจะไม่มีวันนั้นเอ้ยถ้าเอ้ยไม่เชื่อเอ้ยจะให้ฉันไปสาบานที่วัดไหนก็ได้ดูสดพร้อมกันทางทีวีเว็บไซต์ ch3Thailand Application ย้อนหลังที่ mello.me และ YouTube ch3Thailand ไม่พลาดทุกการอัปเดตบนดิจิตอลแพลตฟอร์ม ch3Thailand